เวทมนต์ได้ข้ามวัฒนธรรมและผ่านการเวลาสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการดั้งเดิมของมนุษย์ที่จะเข้าใจและควบคุมสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติจากภูมิปัญญาของอียิปต์โบราณสู่ลัทธิจิตวิญญาณยุคใหม่ในปัจจุบันทำไมแนวคิดเวทมนต์จึงยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกวิทยาศาสตร์คำตอบอาจจะอยู่ในรากเหง้าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่หลากหลายติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งของวัฒนธรรมเวทมนต์ที่แตกต่างกันทั่วโลกได้ในต้นกำเนิดของเวทมนต์และข้อแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมจากอดีตสู่ปัจจุบัน 1. อียิปต์การบังคับใช้อำนาจเหนือเทพเจ้าในอารยธรรมอียิปต์โบราณเวทมนต์เป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับและฝังรากลึกในชีวิตประจำวันชาวอียิปต์เชื่อว่าจักรวาลขับเคลื่อนโดยพลังจิตวิญญาณที่เป็นกลางทางศีลธรรมซึ่งมนุษย์ธรรมดาก็สามารถเรียนรู้และควบคุมได้ทำให้อียิปต์เป็นอารยธรรมเดียวที่เชื่อว่ามนุษย์สามารถบังคับเทพเจ้าให้ทำตามต้องการได้โดยไม่ต้องกลัวผลลัพธ์ร้ายแรงพิธีกรรมเวทมนต์อียิปต์มีความซับซ้อนผสมผสานวัตถุคำพูดและการกระทำเพื่อปลดปล่อยพลังตำราเวทมนต์อียิปต์มักมีคำแนะนำเช่นนำกะโหลกลิงบาบูนเขียนด้วยหมึกจากเลือดนกไอบิสดำพร้อมท่องคาถาต่อไปนี้แสดงให้เห็นว่าการรวมส่วนประกอบจากพืชสัตว์และแร่ธาตุกับคำพูดศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นหัวใจของพิธีกรรมร่องรอยเวทมนต์อียิปต์ยังปรากฏในตำราเวทมนต์ยุโรปยุคกลางและสมัยใหม่สิ่งที่เรียกว่าฟอสซิลมีชีวิตเช่นการอ้างถึงเทพโอซิริสฮอรัสและไอซิสหรือคำแนะนำให้ใช้ปากกาจากต้นอ้อสำหรับพิธีกรรมซึ่งเหมาะกับกระดาษปาปิรุสแต่ว่าไม่เหมาะกับแผ่นหนังสัตว์ในยุโรปยุคกลางแสดงถึงการสืบทอดความรู้โดยตรงจากอียิปต์โบราณ 2. เมโสโปเตเมียโหราศาสตร์และการปกป้องจากอำนาจมืดอารยธรรมเมโสโปเตเมียมีทัศนคติที่แตกต่างชัดเจนต่อเวทมนต์ไม่มีหลักฐานว่าชาวเมโสโปเตเมียเชื่อว่ามนุษย์สามารถบังคับเทพเจ้าได้แม้แต่วิญญาณที่มีอำนาจน้อยกว่าก็ควบคุมไม่ได้โดยปราศจากความช่วยเหลือจากเทพมนุษย์ในวัฒนธรรมนี้ต้องพึ่งพาเทพเจ้าในการปกป้องตนจากภัยอันตรายอารยธรรมเมโสโปเตเมียเป็นต้นกำเนิดโหราศาสตร์ตะวันตกชาวบาบิโลเนียนและอัสซีเรียนให้ความสำคัญกับความเชื่อมโยงระหว่างดวงดาวกับเทพเจ้าและเชื่อว่าต้องจัดเวลากิจกรรมสำคัญให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของดวงดาวนี่คือจุดเริ่มต้นของโหราศาสตร์ที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันความกลัวแม่มดเป็นลักษณะเด่นของวัฒนธรรมเมโสโปเตเมียตำราเวทมนต์มากมายถูกสร้างเพื่อต่อต้านคาถาอาคมที่ใช้ด้วยเจตนาร้ายกฎหมายกำหนดโทษประหารสำหรับการใช้เวทมนต์ในทางร้ายการทดสอบแม่มดโดยการโยนลงน้ำเพื่อดูว่าจมหรือลอยมีบันทึกครั้งแรกในกฎหมายของพระเจ้าฮัมมูราบีราว 1,800 ปีก่อนคริสตกาล 3. ฮีบรูพลังของคำและชื่อศักดิ์สิทธิ์ชาวฮีบรูโบราณอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกับวัฒนธรรมเมโสโปเตเมียแต่ความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวส่งผลให้มีทัศนคติต่อเวทมนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ในวัฒนธรรมฮีบรูการใช้อำนาจลี้ลับที่ไม่เกี่ยวกับพิธีกรรมของพระเจ้าองค์เดียวถูกห้ามเด็ดขาดดังที่พระคัมภีร์เอ็กโซดัสระบุว่าเจ้าอย่าให้แม่มดมีชีวิตอยู่แสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อเวทมนต์นอกบริบทศาสนาอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาวัฒนธรรมฮีบรูพัฒนาระบบเวทมนต์ที่สอดคล้องกับลัทธิเอกเทวนิยมโดยเน้นพลังของชื่อศักดิ์สิทธิ์และการเรียกใช้เทวทูตชาวฮีบรูเชื่อว่าการรู้ชื่อที่แท้จริงของพระเจ้าและเทวทูตมีพลังมหาศาลในพิธีกรรมเวทมนต์ตำราเวทมนต์ฮีบรูที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือเซเฟอร์ฮาราซิมหรือหนังสือแห่งความลับซึ่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับการใช้ชื่อศักดิ์สิทธิ์และเทวทูตการเน้นความสำคัญของภาษาและคำพูดมากกว่าภาพสะท้อนลักษณะเฉพาะของวัฒนธรรมฮีบรูที่ให้ความสำคัญกับพลังของการพูดและการเขียนการใช้เทวทูตเป็นผู้ช่วยในพิธีกรรมแม้ไม่เป็นที่ยอมรับในศาสนาคริสต์แต่กลับได้รับความนิยมอย่างมากในเวทมนต์ยุโรปยุคกลางแสดงถึงอิทธิพลของเวทมนต์ฮีบรูต่อวัฒนธรรมตะวันตกในเวลาต่อมา 4. กรีกและโรมันเส้นแบ่งระหว่างเวทมนต์และศาสนาอารยธรรมกรีกและโรมันสร้างเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างศาสนากับเวทมนต์ซึ่งยังคงมีอิทธิพลต่อทัศนคติของโลกตะวันตกถึงปัจจุบันชาวกรีกและโรมันมองว่าศาสนาคือการสร้างความสัมพันธ์ที่เคารพกับเทพหากต้องการสิ่งใดมนุษย์ต้องขอร้องและเทพจะพิจารณาว่าจะตอบสนองหรือไม่
ส่วนเวทมนต์ถูกมองว่าเป็นความพยายามควบคุมหรือบังคับเทพซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและอันตรายทัศนคติลบต่อเวทมนต์ปรากฏในวรรณกรรมกรีกและโรมันตั้งแต่ยุคแรกนักปรัชญาอย่างเพลโตประนามเวทมนต์ว่าเป็นความพยายามบังคับเทพและในศาลโรมันผู้ถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์อาจหลบหลีกการลงโทษได้หากพิสูจน์ว่าพวกเขาเพียงขอความช่วยเหลือไม่ได้พยายามควบคุมเทพแสดงว่าเส้นแบ่งนี้สำคัญทั้งในเชิงปรัชญาและกฎหมายจักรวรรดิโรมันมีประวัติปราบปรามเวทมนต์อย่างเป็นระบบมีบันทึกการล่าแม่มดครั้งใหญ่ในศตวรรษที่2ที่ฆ่าชีวิตผู้คนถึง 3,000 คนซึ่งมากกว่าการล่าแม่มดในยุโรปคริสเตียนหลายศตวรรษต่อมาภาพลักษณ์แม่มดชั่วร้ายในวรรณกรรมโรมันกลายเป็นต้นแบบวรรณกรรมตะวันตกแม้แต่ในบทประพันธ์ของเชคสเปียร์ในแม็กเบธก็ได้แรงบันดาลใจจากงานของกวีโรมันอย่างฮอเรสที่เขียนไว้ราว 1,600 ปีก่อนหน้านั้น 5. อียิปต์ยุคโรมันจุดบรรจบของอารยธรรมและการปฏิวัติเวทมนต์เมื่ออียิปต์ตกอยู่ภายใต้การปกครองของโรมันสองวัฒนธรรมที่มีทัศนคติต่อเวทมนต์ที่แตกต่างกันสิ้นเชิงได้มาบรรจบกันผลลัพธ์คือการเกิดเวทมนต์รูปแบบใหม่ที่ผสมผสานองค์ประกอบจากทั่วจักรวรรดิและตะวันออกกลางการปกครองโรมันทำให้นักบวชที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ต้องออกไปประกอบอาชีพในสังคมทั่วไปกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์เชิงพาณิชย์อเล็กซานเดรียในอียิปต์ยุคโรมันมีความคึกคักและหลากหลายทางวัฒนธรรมมีฐานะเมืองใหญ่ที่สุดในตะวันออกใกล้อเล็กซานเดรียเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างเวทมนต์อียิปต์กรีกโรมันฮีบรูและเมโสโปเตเมียนักเวทมนต์ในยุคนี้มุ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้าแม้พิธีกรรมบางอย่างจะถูกออกแบบสำหรับพิธีทางศาสนาแต่เกือบทุกครั้งเหตุผลที่ต้องการพบเทพเจ้าคือเพื่อตอบสนองความทะเยอทะยานส่วนตัวเช่นความร่ำรวยความนิยมหรือความรักในขณะที่ทัศนคติทางการทั่วจักรวรรดิโรมันแข็งกร้าวมากขึ้นต่อเวทมนต์ในฐานะวิธีบิดเบือนพลังเทพเพื่อจุดประสงค์ส่วนตัวอียิปต์กลับผลิตและทำตลาดประเพณีเชิงพาณิชย์ที่ซับซ้อนซึ่งอุทิศให้กับการทำสิ่งเหล่านั้นโดยเฉพาะ 6. อาหรับดวงดาวและทาลิสแมนเวทมนต์ในโลกอาหรับมีรากฐานลึกซึ้งในภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเมื่ออิสลามขยายตัวในตะวันออกกลางจึงได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเมโสโปเตเมียโดยเฉพาะในแบกแดดซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางภูมิภาคที่เคยเป็นบาบิโลนและอัสซีเรียโบราณการตั้งอยู่บนดินแดนที่มีประเพณีโหราศาสตร์เข้มแข็งทำให้เวทมนต์อาหรับโดดเด่นในด้านเวทมนต์แห่งดวงดาวประมาณศตวรรษที่ 9 เวทมนต์แห่งดวงดาวในโลกอาหรับพัฒนาแนวคิดเรื่องทาลิสแมนประเพณีนี้อาจได้รับอิทธิพลจากอียิปต์ด้วยเนื่องจากเวทมนต์ปาปิรุสมีสูตรมากมายสำหรับการเสริมพลังวัตถุโดยเฉพาะแหวนและตำราเฮอร์เมติกอียิปต์จากยุคเดียวกันก็ให้ความสำคัญกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ในฐานะตัวแทนของพระผู้สร้างนักปราชญ์อาหรับรวบรวมและพัฒนาความรู้ด้านดาราศาสตร์คณิตศาสตร์และเวทมนต์อย่างกว้างขวางสร้างตำราซับซ้อนเกี่ยวกับการสร้างทาลิสแมนและการใช้พลังดวงดาวแม้ศาสนาอิสลามจะต่อต้านเวทมนต์อย่างเป็นทางการแต่การศึกษาดาราศาสตร์และคุณสมบัติของดวงดาวกลับได้รับการสนับสนุนทำให้เกิดพื้นที่กึ่งกลางที่ความรู้เวทมนต์เติบโตได้ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์การแปลตำราเวทมนต์อาหรับเป็นภาษาละตินในศตวรรษที่ 12 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเวทมนต์ในยุโรปเมื่อนักวิชาการยุโรปเข้าถึงความรู้ที่สั่งสมมานานหลายศตวรรษจากโลกอาหรับความรู้เกี่ยวกับทาลิสแมนและโหราศาสตร์เวทมนต์แพร่หลายอย่างรวดเร็วในยุโรปกลายเป็นส่วนสำคัญของประเพณีเวทมนต์ยุโรปในเวลาต่อมาแม้จะขัดกับหลักคำสอนคริสตศาสนาอย่างชัดเจน 7. ยุโรปคริสเตียนวงกลมศักดิ์สิทธิ์และรูปทรงเรขาคณิตเมื่อชาวยุโรปตะวันตกได้รับพิธีกรรมเวทมนต์ซับซ้อนในศตวรรษที่ 12 จากการแปลตำรากรีกฮีบรูและอาหรับพวกเขาพัฒนาลักษณะเฉพาะของตนเองโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับรูปทรงเรขาคณิตวงกลมที่มีเครื่องหมายที่จุดหลักทั้ง 4 นั้นกลายเป็นฉากคลาสสิกสำหรับเวทมนต์และดาว5แฉกกลายเป็นสัญลักษณ์ทรงพลังที่สุดของนักเวทมนต์รูปทรงเหล่านี้แม้จะมีรากฐานในโลกโบราณแต่ในศาสนาและเวทมนต์โบราณปรากฏเพียงเล็กน้อยวงกลมปรากฏในพิธีขับไล่วิญญาณของชาวอัสซีเรียและบาบิโลนและในศาสนาอียิปต์มีการเดินเป็นวงกลมรอบพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนใช้งานแต่วงกลมไม่ได้เป็นสัญลักษณ์สำหรับในเวทมนต์โบราณเท่าที่เป็นในยุโรปคริสเตียน
ดาว5แฉกระดับเครดิตในพลังควบคุมวิญญาณและขับไล่พูดผีความเชื่อนี้เข้าสู่วัฒนธรรมประชาชนในยุคกลางตอนปลายดาว5แฉกถูกแกะสลักทั่วยุโรปคริสเตียนบนบ้านเปลเตียงและระเบียงโบสถ์เป็นเครื่องป้องกันสะท้อนความเชื่อที่นักปัญญาชนคริสเตียนในศตวรรษที่12ส่งเสริมว่าร่างกายมนุษย์ถูกสร้างบนพื้นฐานของเลข5หากมนุษย์ถูกสร้างตามภาพของพระเจ้านี่คือรูปร่างของพระเจ้าซึ่งยังเชื่อมโยงกับบาดแผลทั้ง5แห่งของพระคริสต์ด้วยแม้จะถูกต่อต้านอย่างเป็นทางการจากคริสตจักรแต่เวทมนต์ยังเติบโตในฐานะวัฒนธรรมย่อยที่ท้าทายในยุโรปเปรียบได้กับยาเสพติดในยุคปัจจุบันผิดกฎหมายโดยสิ้นเชิงคนดีไม่แตะต้องแต่ทุกคนรู้ว่าจะหาได้ที่ไหนหากต้องการและมีคนจำนวนมากที่ต้องการอย่างสม่ำเสมอเวทมนต์เป็นประจักษ์พยานของความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติที่ดำรงอยู่มาหลายพันปีทุกวัฒนธรรมล้วนสะท้อนความปรารถนาพื้นฐานที่จะเข้าใจและควบคุมสิ่งที่เกินเลยไปจากขอบเขตธรรมดาของประสบการณ์มนุษย์แม้เราจะอยู่ในยุคแห่งวิทยาศาสตร์และเหตุผลแต่เวทมนต์ยังคงมีอิทธิพลในวัฒนธรรมร่วมสมัยความต้องการที่จะสัมผัสกับความลึกลับและความมหัศจรรย์ของจักรวาลยังคงฝังลึกในธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเวทมนต์ศรัทธาหรือการค้นหาความรู้นั่นเองครับ